เอาไปเนี่ยเนกแต่ยังมันมีกันนึงใช้เรา2 ตัวพอนะ2 ตัวบอกเห็นว่าตรงนี้เขาก็อันบ่ใส่วาเชฟจะละลายเนี่ยนั่นลูกเขา
โพดทะเลตำหมี่กรอบทะเลนะจ๊ะน้ำปลาร้าลูกค้าสามารถเลือกได้ว่าเป็นน้ำปลาร้าหรือน้ำไทยนะคะบ่อน้ำตาลเด้อบัดนี้เด้อร้านเรานะคะชื่อร้านไก่ยกครกนะคะเป็นสาขาที่นี่คือสาขาพัทยาและเราก็จะมีที่สาขาระยองด้วยนะคะสำหรับสาขาพัทยานะคะเราตั้งอยู่ที่ถนนเทพประสิทธิ์นะคะเมนูอาหารอีสานที่ยกมาจากจังหวัดอุดรธานีไม่ว่าจะเป็นลาบผมต้มก้อยนะคะที่สำคัญร้านเรานะคะมีไก่ย่างที่แซ่บมากที่สำคัญเนี่ยเมนูนะคะตำหมี่กรอบทะเลจะบอกว่าเป็นเมนูที่อีกหนึ่งเมนูที่แซ่บมากน้ำปลาร้าเด็ดมากที่ยกไข่ปลาร้ามาจากจังหวัดอุดรเลยจ้า